กันดั้มคอนเวิร์ตเนี่ยมันคืออะไรมันละลายหมดแล้วแหละผมว่าคงไม่ค่อยมีใครมากินกันมั้งครับสวัสดีครับผมโตโร่คอมเมอร์สึครับกับคอมเมอร์สึกันดั้มชาแนลวันนี้เราจะกลับมาดูการรีวิวของกันพลาจิ๋วอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ห่างหายไปนานเนาะแต่ว่าก็คงบอกว่าต้องนอกใจกันพลานิดนึงเพราะว่าผมไปเจอกล่อง2 กล่องนี้มาครับนี่มันเป็นตัวของ Gundam Converge ถ้าดูจากหน้าปกเนี่ยครับมันก็จะเป็นตัวของ SD Gundam นี่แหละเนาะมี2 กล่องสำหรับกล่องนี้เป็นนี่ Akatsuki เนาะ Akatsuki Gundam ชื่อ New Unit นี่ปึ๊บนี่สีทองเอาไว้ก่อน เรามาดูสีปกติแล้วกันตัวของ Victory Gundam นี่ถามว่าตัว Gundam Converge เนี่ยมันคืออะไรมันก็คือตัวของเล่น SD Gundam นี่แหละครับของบันไดโดยที่สร้างอยู่ในลักษณะของ Candy Toy Candy Toy เป็นยังไงก็คือมันต้องมีขนมเนาะแล้วก็มีแถมฟิกเกอร์มาอย่างบ้านเราก็น่าจะมีตัวของถ้าย้อนกลับไปมา30 กว่าปีก็คือขนมยูโรเซตตอนนั้นจำได้แถมตัวเซนเซย่าเลยเป็นหุ่นยางสวมเกราะใสมีสมัยทูเปอร์อันนี้ชอบมากเลยคือเราแต้มสีก็สนุกเลยแหละเพราะว่าอาจจะต้องใช้ปากกาสีดำสีน้ำเงินสีแดงในการทาเนาะตอนนั้นยังไม่มีมาร์กเกอร์หรือเรายังเข้าไม่ถึงก็ได้แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีคำเนาะถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นโฮคุโตโนเคนชิโร่ครับกับก็มีนักบอลบ้างแล้วก็มีกันดั้มด้วยเนาะแต่ทีเนี้ยราคาของบ้านเราบ้านเขามันคนละแบบเนาะอันนั้นเป็นราคาสักกล่องละมันห่อละ3 บาทกับกล่องละ10 บาทผมไม่แน่ใจเหมือนกันหรือ5 บาทนี่แหละแต่ทีนี้ถ้าเทียบราคามันก็คงจะคนละเรื่องกันเดี๋ยวเรามาดูกันข้างในมีอะไรบ้างแต่ที่จะให้ดูก็คือชื่อเนี่ยครับตัวนี้ถ้าเห็นเนี่ยเห็นว่า FW เป็น Fusion Works ก็คือบริษัทที่ได้รับการแต่งตั้งจากบันไดให้ออกแบบตัวฟิกเกอร์ซีรีส์นี้ครับ Gundam Converge แต่ถ้าถามว่าคำว่า Converge เนี่ยมาจากอะไรอันนี้ผมเองคิดส่วนตัวเลยนะไม่ได้อ้างอิงจากอะไรก็คือคิดว่ามันก็อาจจะบ่งบอกว่ามันก็คือลายของ Gundam นั่นแหละอีกลายหนึ่งที่ทำในรูป Candy Toy ซึ่งมันก็รูปร่างลักษณะที่ออกมามันก็ต้องไม่ต่างไปจาก SD Gundam ของออริจินอลเท่าไหร่นักมันก็ยัง convert เข้าหากันอยู่ดีนี่ผมคิดว่าอย่างนั้นเนาะแล้วก็ถ้ามาดูเนี่ยครับมันเป็นเขียนเป็นSharp 18 Hashtag 18เนาะก็เข้าใจว่าเวลาเขาผลิตออกมาขายเนี่ยคงจะเป็นกล่องใหญ่แล้วก็จะมีหลายๆกล่องในกล่องนั้นด้วยแต่ว่าเวลาบ้านเรามาขายก็คงจะขายแยกเนาะผมไม่แน่ใจว่าปกติก็จะขายแยกหรือเปล่าก็คือเนี่ยครับในชุดของ18เนี่ยก็จะมีตั้งแต่2ตัวนี้คือ224เนาะก็คือ224 225เป็น229เนี่ยครับก็ได้เป็นชุดในชุดที่18นี่ถ้าดูตัวข้างๆเนี่ยก็คงจะบอกว่าเป็นตัวขนมอะครับว่าขนมข้างในเป็นอะไรมันก็จะเป็นเหมือนกับหมากฝรั่งตัวรสนี่ผมไม่แน่ใจเนาะอาจจะเป็นรสโซดาหรือรสมินอะไรเนี่ยไม่มั่นใจเหมือนกันแล้วก็ตัวของนี่ในกล่องก็จะมี2 ถุงแล้วเป็นถุงของขนมกับถุงของเล่นวัสดุก็จะเป็นวัสดุของถุงนะครับก็จะเป็น PP PE แต่ของเล่นเนี่ยก็จะเป็น PVC กับ MABS นี่ซึ่งถ้าดูตรงนี้ก็น่าจะเดาคร่าวๆแล้วแหละว่ามันน่าจะเป็นหุ่นเหมือนกับหุ่นยางแข็งๆหน่อยยืดหยุ่นได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะแล้วอาจจะมีข้อต่อให้ขยับบ้างเพราะว่ามันมี ABS เนาะคิดว่า ABS เนี่ยน่าจะเป็นตัวจุดสำหรับข้อต่อจอยต่างๆก็น่าจะใกล้เคียงกันพลาแกะเลยแล้วกัน อยากรู้อ่ะตัวซีลอะครับตัวซีลมันเป็นลักษณะซีลที่แบบเปิดแล้วเปิดเลยเนาะมันไม่ใช่เป็นฝาอ่ะมาดูกันเลยนี่แกะซะ ไม่ต้องเป็นที่ว่าไม่ต้องเก็บกล่องเลยนี่ออกมาแล้วแตนโอ้นี่เอาไว้ก่อนนั่นจะเป็นถุงนี่นี่เลยนี่แค
ดี้ที่ว่าคือตัวนี้ครับเป็นหมากฝรั่งนี่เน้นเลยคือไม่ได้เน้นของกินแหละเน้นของเล่น อันนี้เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวลองดูมันก็จะเป็นลักษณะของเหมือนฟิกเกอร์สำเร็จรูปเนี่ยครับกรอบบ้างแยกชิ้นบ้างแต่แขนกับขานี่น่าจะไม่ได้แยกเนาะอันนี้อะไรเนาะถ้าเกิดสมมติว่าผมจบคลิปแล้วยังไม่ทราบมันคืออะไรใครทราบช่วยคอมเมนต์ให้ด้วยแล้วกันนี่มันก็ดูดีเนาะมันก็เหมือนกับหุ่นยางบ้านเราแหละจริงๆแต่ว่ามันแข็งกว่าเยอะเลยครับนี่ครับยืนเท่เนาะลองใส่ดูแล้วกันตัวนี้เนี่ย Victory 2เนี่ยผมเองก็ยังไม่ได้ซื้อกันพาเลยนะครับกำลังจดจ้องอยู่ระหว่างเวอร์คาเพราะว่ามีความรู้สึกว่าเวอร์คาเนี่ยมันเป็นเวอร์คาที่ราคาไม่ได้แพงมากมันสัก1,300 ถึง 1,500 มั้งครับคิดว่าถ้าซื้อแบบเป็นไทเทเนียมจะไหวปะ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเครื่องบินไม่ค่อยบินเลยจะเอาไทเทเนียมก็ดูกันอะไรอยู่ถ้าเครื่องบินกลับมาปกติเหมือนเดิมเนี่ยเดี๋ยวเราคงได้ดูตัวเวอร์ชันไทเทเนียมของ Victory 2 Gundam นี่แหละครับมาต่อเลยมันเนาะนั่นพอสมควรนี่หัวจริงๆเนี่ยหัวดึงได้ไหมดึงได้ครับเป็นเสียบเข้าไปธรรมดาเลยไม่ได้เป็นบอลกลมๆหรืออะไรเลยครับเป็นแค่เสียบสลักธรรมดาเลยปุ๊บเนาะแขนนี่เหมือนกันข้อศอกขยับไม่ได้เนาะจริงถ้าข้อศอกขยับได้สักนิดเดี๋ยวก็ยังจะดีมันจะได้แบบหมุนเอาให้หมุนหรือว่าเอาพับก็ได้เนาะขาขานี่ฟิกเลยครับลักษณะก็คือแขนนั่นแหละที่ขยับได้ฟบสักหน่อยนี่มาเนี่ยครับก็เอาไว้โชว์ตั้งโชว์ประกบคู่กับ SD Gundam ก็สวยอยู่เนาะอันนี้เนี่ยเป็นฐานจริงไม่ต้องมีฐานก็ผมว่ามันก็โอเคเนาะเพราะว่าตัวหุ่นเนี่ยมันก็ยืนได้ด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วแล้วกระดาษแข็งนี่คืออะไรเนาะโอเคVictory 2 Gundamของผมนี่ก็ผ่านการทำเวทเทอริงเรียบร้อยแล้วเนาะตอนแรกก็กะว่าจะไม่ทำละแต่ว่าทำไปทำมาทำไมมันออกมาถึงเป็นการทำเวทเทอริงได้เรื่องมันเริ่มจากเนี่ยครับผมฐานเก็บมันเนาะผมเองอยากจะได้พาเนลลายที่มันชัดขึ้นนะครับให้มันดูแบบว่ามีรายละเอียดของตัวGundam Convergeนี่ชัดขึ้นผมก็เลยเอาเนี่ยครับ
Panerai Accent เป็น Black Color ของทามิยะนะครับจิ้มลงไปปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัวของล่องมันไม่ค่อยสม่ำเสมอครับเส้นที่ออกมาสีดำๆเนี่ยมันดูแล้วมันไม่ค่อยคมเท่าไหร่เนาะแล้วก็ตัวของบางจุดอาจจะเป็นเพราะเนื่องจากวัสดุของตัว Convert เนี่ยเป็น PVC ครับดังนั้นเนี่ยบางร่องบางอะไรที่ผมจิ้มลงไปเนี่ยมันจะไม่ค่อยไหลเนาะถึงไหลมันก็จะไหลแบบซึมหายไปเลยมันไม่ค่อยชัดดังนั้นผมก็เลยเปลี่ยนใหม่แล้วกันก็เลยเอาตัวเป็นมาร์กเกอร์ตัวนี้แทนครับเป็น GM ตัวดำตัว Standard ของมันเนี่ยครับที่เราใช้กัน GM01 เนาะเนี่ยครับแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งที่ตัวนี้ผมไม่ได้ใช้เพราะว่าเวลามันเลอะเนี่ยตัวของไม่ว่าจะเป็นลอนสันหรือตัวน้ำยาลบเป็นน้ำลายเนี่ยมันลบไม่ออกเนื่องจากคราบดำมันฝังอยู่บนตัวของConvert เนี่ยแน่นมากเลยทำไปทำมาไม่รู้ยังไงก็เอาเนี่ยครับที่ใช้บ่อยก็คือตัวนี้เป็นสีน้ำตาลเนาะแล้วก็อีกอันทำให้คราบกลมกลืนนะครับนี่คราบกลมกลืนกับผิวของกันพลามากขึ้นไม่ใช่กันพลาติดเลยConvert มากขึ้นเนาะอุปกรณ์อีกอันนึงที่ใช้คือตัวนี้ครับยางลบเพราะว่าเวลาเราใช้กระดั้มมาร์กเกอร์ตัวนี้เขียนใช่ไหมครับถ้าเกิดมันเลอะแล้วเนี่ยตัวน้ำยาเช็ดหรือลอนสันที่ผมใช้เนี่ยมันเช็ดออกยากแต่ถ้าใช้ยางลบเนี่ยบอกเลยว่าง่ายมากเลยถูเบาๆก็ออกอันนี้แนะนำเลยนะครับนี่เนาะสุดท้ายแล้วมันก็ออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับมาจบที่คราบเปื้อนคราบดินรอยสนิมต่างๆที่เกิดขึ้นนี่มันก็ดูก็ดูโหดเหมือนกันเนาะ มันก็ดูขลังไปอีกแบบเลยคือผมเองจริงก็ไม่ค่อยถนัดเวทเทอร์นิ่งเท่าไหร่ครับเพราะเพิ่งหันมาทำแต่พอทำแล้วมันก็รู้สึกว่ามันก็ให้ความเป็นเอกลักษณ์ของตัวฟิกเกอร์ของเราดีเนาะนี่ก็ประมาณนี้ครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือนี่ติ้งตัวของอะไรมันเป็นหมากฝรั่งใช่ไหมตอนแรกที่เราได้ข้ามไปผมว่าคงไม่มีใครเอามากินกันหรอกครับเพราะว่าดูแล้วมันหน้าตาไม่ค่อยน่าทานเนาะมันเก็บอยู่ประมาณอย่างน้อยก็คือ2 ปีนะครับแล้วก็ลักษณะของมันนี่เหมือนกับตัวผิวเคลือบอะไรมันละลายหมดแล้วแหละผมว่าคงไม่ค่อยมีใครมากินกันมั้งครับลองดูสิข้างในบอกตรงเลยนะเนี่ยครับมันเยอะมาละแล้วจะรู้ได้ไงมันรสอะไรเนี่ย นั่นสิดิครับและคลิปต่อไปของอันพาจิ๋วสำหรับช่องคอมสึกันดั้มก็คือตัวนี้ครับนี่อาคาสกิกันดั้มคอนเวิร์สโกลด์เอดิชั่นรู้สึกว่าจะทำตอนครบรอบ10 ปีด้วยซ้ำไปนี่ผมว่ามันสวยน่าสนใจทีเดียวเนาะสำหรับใครที่ชอบแนวนี้ก็ติดตามดูกันละกันถ้าคิดว่าจะหาช่องผมไม่เจอเนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่ง ring bell all เลยนะครับครั้งหน้าเราได้มาเจอกันแน่นอนสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วลืมบอกไปหมักฝรั่งนี่มันออกเป็นรสเหมือนโซดาหอมๆนะครับก็ยังมีกลิ่นอยู่นะ วันนี้หมดเวลาแล้วผมโตโร่คอมสึสวัสดีครับ